เคยมามองอะไรชาวบ้านไหมไม่เคยเลยไม่ได้รับการแก้ไขมันก็ต้องทำให้รับการแก้ไขให้ได้เพราะไม่งั้นชาวบ้านเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันอย่างเช่นเรื่องที่เราเป็นห่วงหนักๆเลยคือปัญหาเรื่องน้ำปัญหาเรื่องที่ทำกินและปัญหาสิ่งแวดล้อมจากบางละมุงเราอะที่เป็นหาดที่สวยๆไม่มีทรายไม่มีขี้เลนเป็นทรายน้ำใสๆอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยกลายเป็นมีตะกอนเลยตั้งแต่2 เมตรถึง 3 เมตรบริเวณชายฝั่งปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วคือมันต้องเสียอย่างเดียวแม้แต่เราจะสร้างระบบนิเวศชายฝั่งเราจะไม่สามารถจะสร้างได้แต่สัตว์น้ำไวอ่อนเนี่ยทุกวันนี้ต้องทำไปปล่อยข้างนอกแล้วปล่อยชายฝั่งไม่ได้เพราะระบบนิเวศชายฝั่งมันเสียทั้งหมดแล้วรัฐอะไม่เคยจะมารับฟังชาวบ้านว่าเรามีทางออกร่วมกันตรงไหนเราไม่ได้หยุดการไม่ได้ห่วงการพัฒนานะแต่เราพัฒนายังไงล่ะให้ชาวบ้านกับภาครัฐหรือการพัฒนาเนี่ยมันไปด้วยกันได้เดินคู่ไปด้วยกันได้ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาเปรียบซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยคือภาพอนาคตผมมองไงมันก็ไม่มีดีแล้วในเมื่อการพัฒนามันทับถมพื้นที่ไปเกือบทั้งหมดเราถามว่าเราจะไปตรงไหนเพาะเลี้ยงก็ไม่ได้มันก็เหลือพื้นที่แบบ100 ไร่เหลือ20 ไร่อย่างเงี้ยเราถามว่าประมงเป็นพันลำจะไปตรงไหนนอกจากจะขยายพื้นที่ออกไปข้างนอกแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์เช่นเรือประมงใหม่เท่านั้นเองมันไม่มีส่วนไหนเลยที่ว่าจะพัฒนาให้กับชาวประมงเขาไปได้มีอนาคตในวันข้างหน้าที่ผมดูมาเนี่ยหลายปีมาเนี่ยไม่มีเลยพื้นที่หากินเราน้อยมากตอนนี้บีบลงมาให้เหลือแคบมากพื้นที่หากินเราน้อยมันจะเป็นพวกโรงงานอุตสาหกรรมจะเยอะขึ้นมาสะพานตอนนี้นะพอเลี้ยงเราก็พื้นที่ก็จำกัดมาแล้วก็มันจะขยายอาณาเขตออกไปนอกก็ไม่ได้เพราะว่าอย่างเงี้ยเรือน้ำมันเข้ามาทิ้งมันก็จับพื้นที่ก็บีบแคบเข้ามาได้ผลกระทบหมดแล้วครับมันอะไรจับตัดน้ำได้น้อยลงตัดน้ำได้จับได้น้อยลงจากเมื่อก่อนที่ว่าเยอะเพราะพื้นที่มันลดน้อยลงไงเรือประมงก็เพิ่มขึ้นต่อสู้ปัญหาตรงนี้มาครับหลังคาเริ่มมาประมาณ10 กว่าปีแล้วที่ต่อสู้กันมาเรื่องนี้อนาคตชีวิตชาวประมงเราก็ต้องปรับตัวใครเข้ากับเขาอีกเนี่ยต้องให้อยู่กันให้ได้ใช่มันต้องอยู่ให้ได้ไงต้องปรับให้อยู่ให้ได้เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเราโดยตรงเพราะเราอาชีพนี้เราจะทิ้งไม่ได้จนแบบเราตายไปนั่นแหละหรือว่ารุ่นหลังต่อมาเพราะมันเป็นของเราโดยตรงแล้วอาชีพนี้ของเราทางภาครัฐนะเข้ามาดูแลช่วยเหลือแบบว่าเจือจุนนะจัดสรรพื้นที่หากินให้เรามีเงินทุนมีอะไรให้มาซัพพอร์ตเราเรื่องการบริหารซื้ออุปกรณ์มั่งอยู่ทั้งเรื่องการเยียวยารักษาพวกนี้เราก็ต้องคุยกันชีวิตชาวประมงก็จะดีขึ้นนั่นแหละครับดีขึ้นถ้าเราตกลงกันได้นะครับหากินกันโดยที่ว่าแบ่งปันกันข้างสะพานหากินได้ไม่มีกีดกันไม่ให้เราเข้าใกล้อย่างเงี้ยเราก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าสัตว์น้ำมันต้องอาศัยอยู่แนวสะพานอยู่แล้วอาชีพทะเลสำคัญไงกับชาวประมงมันเป็นทรัพย์ดินสินในน้ำเลยของชีวิตของชาวประมงนะถ้าออกไปก็เราต้องได้แน่ของเราครับออกไปได้ต้องเป็นเงินเป็นทองแน่ออกไปได้นะครับออกไปเนี่ยได้แน่ถ้าไม่มีทะเลเราก็ต้องอย่างเราอยู่ประมงอย่างนี้โดยตรงนะหากินอย่างเงี้ยไทยเราไปทำไร่ทำนามันก็จะลำบากหน่อยใช่ไหมมันต้องเป็นอาชีพโดยหลักนี่แหละถึงว่าจะออกไกลเราก็ต้องไปนี่อะไรอยากให้มาดูแลนี่แหละให้ลงมาถึงแก่นแท้ของประมงจริงๆพื้นบ้านเนี่ยนะครับไม่ใช่คุณมันจะมาภาครัฐมันจะไปแต่ประมงพาณิชย์อย่างเดียวใช่ไหมครับตอนนี้แต่ประมงพาณิชย์อย่างเดียวออกกฎหมายมาก็แต่พาณิชย์พื้นบ้านไม่ได้มาเหลียวแลเลยนี่แหละก็อยากให้เข้ามาดูแลจุดนี้อุตสาหกรรมตอนนี้เยอะมากที่นี่ต้องยอมรับว่าเยอะเพราะว่าที่นี่มันมีการพัฒนามาตั้งแต่ปี 2502 เนาะนั้นหลังจากนั้นก็พัฒนามาเรื่อยๆไม่หยุดเลยถ้าเกิดไม่มีการขยายในภาคอุตสาหกรรมที่ลงทะเลเนี่ยเราก็จะไม่เดือดร้อนพอมันลุกล้ำลงทะเลปรากฏว่าตอนนี้พื้นที่อย่างสมมุติว่าเรามีพื้นที่สัก100%ณปัจจุบันที่เราทำประมงได้มันไม่เกิน 20% แล้วเพราะมันลดลงมาเรื่อยๆปัญหาคือชาวประมงคือไม่มีที่ทำกินนะครับแล้วก็ส่วนภาครัฐเนี่ยก็ไม่ได้มาดูแลเราแบบเต็มที่เพราะว่าส่วนใหญ่ภาครัฐเนี่ยจะมองเรื่องของอุตสาหกรรมเป็นหลักไม่ได้มองเรื่องวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนในพื้นที่ว่าเขาทำอะไรกันอยู่แต่ถ้าถามว่าถ้าคุณพัฒนาอุตสาหกรรมได้คุณก็น่าจะพัฒนากลุ่มเกษตรกรประมงได้นะครับมันไปด้วยกันได้แต่ที่ผ่านมามันไม่มีแบบนั้นมันไปด้านเดียวตลอดก็คือพัฒนาอุตสาหกรรมแล้วก็ปล่อยให้พวกชาวประมงเนี่ยดิ้นรนกันเอาเองพัฒนาตัวเองเพื่อรักษาวิถีชีวิตให้มันอยู่รอดพอเราอยู่ในเขตอุตสาหกรรมปุ๊บภาครัฐเขาไม่ได้มองเราเขามองเราว่าเราเป็นตัวสร้างปัญหาให้กับอุตสาหกรรม
เมื่อเราทำพื้นที่เพาะเลี้ยงอย่างถ้าเรามองไปเนี่ยจะเป็นพื้นที่เพาะเลี้ยงที่เขาเพาะเลี้ยงกันมาก่อนอยู่แล้วพออุตสาหกรรมสร้างสะพานปุ๊บเขาก็ขับเราออกระหว่างอุตสาหกรรมกับประมงท้องทะเลเนี่ยถ้าเรามองไปมันก็จะเห็นแค่ผืนน้ำแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมองไปปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นแต่ภาคอุตสาหกรรมเป็นหลักเห็นสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำลงไปในทะเลอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนรายได้มันลดน้อยลงรัฐบาลต้องมองก่อนว่าเรายังมีตัวตนอยู่ในสังคมนี้อยู่คือณปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะเป็นแค่เงาอยู่ยังไม่ได้เป็นตัวตนที่คนในประเทศมองเห็นเราว่าเฮ้ยวิถีประมงมันยังมีอยู่เนาะแล้วมันคงที่จะรักษาและปกป้องเขาเอาไว้มันต้องกันพื้นที่เพื่อให้ชาวประมงอยู่ได้ไม่ใช่ว่าผลักให้ชาวประมงออกไปแล้วก็พัฒนาแต่อุตสาหกรรม